สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นราวตากผ้านะครับคุณผู้ชายโดยเฉพาะที่เกรงใจภรรยาจะคุ้นเคยกับมันดีเพราะเราต้องไปตากผ้าทุกวันครับราวตากผ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอลูมิเนียมนะครับอันนึงก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับใช้ไปปี2ปีก็จะพังเลยครับเพราะว่าข้อต่อที่เป็น PVC จะแตกจะผุนะครับคราวนี้จะทำยังไงครับถ้าจะซื้อใหม่ทุกปี2ปีก็คงไม่ไหวเพราะว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็เงินก็หายากนะครับก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับถ้าเกิดเราขายเนี่ยก็จะขายได้ประมาณ20 บาทแต่อลูมิเนียมพวกนี้ถ้าเราซื้อนะฮะก็คงก็เกือบพันนะฮะก็เพราะฉะนั้นอย่าขายเลยนะครับขาย20 บาทเนี่ยมันทิ้งดีกว่าแต่ว่าเราอย่าทิ้งเลยนะฮะเราก็เอาตังค์20 บาทเนี่ยไปซื้อเชือกมะนิลานะฮะที่ร้าน20 บาทนะครับก็มาสามารถทำอย่างนี้นะฮะคืออลูมิเนียมพวกนี้ที่อยู่ขอบเนี่ยเขาจะเจาะรูให้แล้วอยู่แล้วนะครับส่วนที่อยู่กลางๆเนี่ยไม่มีรูแล้วก็ไปยืมสว่านข้างบ้านมาก็ได้แต่ว่าถ้าคนผู้ชายจะเป็นช่างทั้งหน่อยก็น่าจะมีสว่านนะครับเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วก็ทำตามอย่างที่ผมทำให้ดูนี่นะครับที่ผมโชว์รูปให้ดูนะครับก็มันไม่ยากนะครับด้านข้างแล้วก็ผูกปมไว้ผูกปมก็สามารถตากผ้าได้นะฮะคราวนี้ผมจะให้ดูหลังจากที่เราเอาของเก่าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ตัวนี้ผมซื้อมา2ชุดนะฮะมันพังไปแล้ว2ชุดคราวนี้ไม่มีตังค์ซื้อใหม่ก็เอาอลูมิเนียมเก่าที่ยังไม่ได้ทิ้งนะฮะเพราะว่าผมชอบเก็บสะสมนะฮะเก็บสะสมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ก็เป็นขยะคราวนี้เราไม่อยากให้มันเป็นขยะทำยังไงครับก็ต้องเอามาใช้นะครับก็ชุดหนึ่งที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ8อันนะครับก็มีเจาะรูอยู่4อันไม่เจาะรู4อันคราวนี้2ชุดผมก็มีอยู่16อันนะครับมีเจาะรูอยู่แล้ว8อันนะครับอีก4อันไม่ได้เจาะผมก็ต้องหาสว่านมาเจาะส่วนอีก4อันนั่นก็ยังเหลืออยู่นะครับเนี่ยชุดที่เห็นอยู่เนี่ยถ้าเราซื้อใหม่เขาตะกับไป 2,000 นี่ครับเห็นไหมครับผมสามารถตากผ้าได้4แถว3ชั้นนะครับแล้วก็ด้านข้างผมก็ผูกเชือกเป็นปมสามารถเอาไม้แขวนเสื้อมาห้อยได้อีกนะครับคือเราตากผ้าชุดนี้เนี่ยถ้าในบ้านอยู่ 5-6 คนเนี่ยสบายครับตากได้ทุกวันเลยครับก็ประหยัดด้วยจะทำยังไงได้ในเมื่อไม่มีตังค์ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับก็ถ้าคนรวยก็คงไม่เดือดร้อนเราในฐานะคนที่หาเช้ากินค่ำก็ต้องประยุกต์หน่อยนะครับถ้าไม่ประยุกต์เนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับยุคของประยุทธ์เนี่ยอยู่ยากนะครับถ้าไม่ประยุกต์เงิน1,000-2,000เนี่ยหายากมากนะครับตอนนี้ไอเนี่ยจะเรียกว่ารีไซเคิลได้ไหมเรียกว่ารีเอนจิเนียริ่งดีกว่านะครับเพราะมันยังไม่ได้เสียหายถ้าเกิดรีไซเคิลเนี่ยหมายถึงว่ามันจะเปลี่ยนรูปนะฮะรีเอนจิเนียริ่งเนี่ยรูปเก่ามันก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าเราเพียงแต่ว่าเราใช้ความคิดนิดนึงเพื่อให้มันอยู่ได้ในยุคนี้ถ้ายุคนี้เราอยู่ได้เนี่ยยุคไหนๆเราก็อยู่ได้นะครับเราจะเป็นคนไทยตัวอย่างที่รู้จักรีไซเคิลรียูสและรีเอนจิเนียริ่งจะมัวแต่รอโครงการชิมช็อปใช้ก็คงไม่ทันการละครับต้องช่วยตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ไม่รู้ใครจะช่วยชิมช็อปใช้เอามาให้เราใช้เราก็ต้องจ่ายในภายหลังอยู่ดีคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างก็กรุณากดติดตามได้เลยนะครับ